เจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนยืนยันว่าอุปกรณ์เทอร์มินอลบางส่วนหยุดทำงานจริงและก็ยอมรับว่าเครือข่ายดาวเทียมของ SpaceX มีส่วนสำคัญมากในการช่วยให้ยูเครนสามารถต้านทานการบุกของรัสเซียจดหมายที่ SpaceX ส่งถึงกระทรวงกลาโหมสหรัฐเมื่อเดือนกันยายนระบุว่ามีอุปกรณ์เทอร์มินอลของ Starlink อยู่ในยูเครนเกือบ 20,000 ตัวส่วนใหญ่ถูกซื้อด้วยเงินอุดหนุนจากภายนอกอย่างเช่นสหรัฐอังกฤษและโปแลนด์เป็นต้นและประเทศเหล่านี้ช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเชื่อมต่อสัญญาณรายเดือนประมาณ 30% อุปกรณ์เทอร์มินอลซึ่งเชื่อมสัญญาณกับกลุ่มดาวเทียมขนาดเล็กของ SpaceX ที่โคจรรอบโลก